ปีเขา14,000 something นั่นบนเท14,000 something เฮ้ย professional สุนัข video shooting สุนีไม่นอน youtuber นอน blogger นอนไว้สินสูนุกมีปวดเทไม่ใส่ให้เลยกันบนเทเนี่ยunboxing สุดบนเทมันได้ทันเราทันนะดิถ้าใส่ลงไปแล้วก็นี่เราแต่เราเนี่ยไม่ได้ออกหวังหนุ่มเชี่ยไม่หวังถูกทิ้งเชี่ยตุ่มไปใช่ป่ะยาเราตายบ่งอ